เอารถมาล้างทำไมเนี่ย เอาเวลากระทง อารมณ์มันต้องกินแบบอันเล็กๆ อันใหญ่ๆไม่อร่อยถอนมาทั้งหลัง โอ้ยมันใหญ่จัดอะมันใหญ่กว่ากระทงอีกเยอะ จบเลย โอ้โห จบเลย สวยเลย เอารถออกมาล้างทำไมอ่ะ ฮะ เอารถออกมาล้างทำไม รถเหรอเดี๋ยวเวลากระทง มีแฟนยังคะ ฮะ มีคนนั่งซ้อนท้ายเวลากระทงด้วยยังคะ วันนี้เขาจะมีงานลอยกระทงที่ไหนบ้าน ไปตัดใบกล้วยให้หน่อย นัดสาวไว้สาวกลับกรุงเทพต้องออกไปรับที่วังซ่านเจ้าใส่เครื่องปั่นก็ได้นะ แต่เจ้ามือบี้ก็ได้ ถุงมือมีปะ ต้องใช้กล้วยเยอะๆเพราะว่ามันก็จะหวานกล้วยอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลนิดเดียวพอ ให้ความรู้สึกแบบหวานๆอมเปรี้ยวกล้วยหน่อย แม่อะไรวะ ๆไก่อยู่นี่ลูกหมูอยู่นี่ค่ะออกมาแล้วลูก ถึงเอาผสมในเนื้อ ถ้าคั้นกะทิก็เดี๋ยวจะไปต้มน้ำก่อน สรุปบี้ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะเอากะทิไปปั่นกับกล้วยนะคะ เขาไม่เคยนอนมาทั้งวันนอนได้ไม่เคยนอนพ่อเนาะจริงเลย
มันต้องมีเชือกด้วยนะ มีเชือกด้วย มันต้องมีเชือกด้วย เชือกพายเนี่ยจะเอาเชือกพายดิไม่ใช่วะจ้าเดี๋ยวก็ทำของเล่นไว้เด็กไปดูนะเด็กกู้มาเล่นได้ กล้วยกับกะทิปั่นกันพอแหลกแป้งข้าวเจ้า3 ทัพพีใส่ไป เหลืองแล้วนะ เราจะไม่ใส่ จ้าเดี๋ยวนะ แป้งมันสำปะหลัง1 ทัพพีพอโอเคอีกทัพพีก็2แป้งมันจะได้จากนั้นมะพร้าวใส่ลงไปมานิดเกลือนิดหน่อยอันนี้เป็นเกลือชมพูประมาณนี้น้ำตาลเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสดแล้วนะคะจากกล้วยนะคะเราก็ใส่ประมาณ3 ช้อนโต๊ะพอพี่ยุ้ยคุณเลยคนเลยขยี้ขยำเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ารสชาติมันไม่โอเคไงเดี๋ยวเราลองชิมลองปิ้งแล้วค่อยเติมใหม่ อาหารให้เจ้าคอยเสียบ โอเคพอแล้วเนาะ เหลืองยัง ใส่กระปุกพี่เดียวกระปุกไว้ให้แล้ว อากาศเนี่ยนะ ไปรับแล้วมันพี่ยุ้ยนี่แบบงงอ่ะเลิกกันแล้วก็ไปรับ เดี๋ยวเพิ่งปิดฝานะหนูต้องให้มันเย็นก่อนจากนั้นหนูก็คั่วงาดำต่ออร่อยนะโอเคลาไปด้วย ปีเป็นยังไงมัน มันต้องมีหางด้วยนะ ต้องมีสิ อารมณ์มันต้องกินแบบอันเล็กๆอัน เนี่ยแทงขึ้นมาสิคะเนี่ยแล้วป้าก็นี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จสวยงามบัตรไทย นี่2 ทัพพี มันแค่มันทำให้เราก็เขาหวานแล้วยัดไส้อันไหนอยู่เช็ดแล้ว นี่ก็ได้นะ จีอยากเป็นคนไม่ วะเฮ้ยวันนี้มีเขาสวยวะดูดิเบนเทียมไปดูเหมือนอ้ำเลย โอ้ยสวยจริง เหมือนอ้ำเลย
เราก็ทำกินเองนะคะทำกันแบบมั่วๆอะไรนะ เขาบอกหนูว่าทำอย่างกับเด็กอนุบาล ก็ชะก็จริงนะ ผมยังขึ้นไม่เต็มหัวเลย อันนั้นมันหัวล้าน อ๋อเต็ม โอ้ยน่ารักจ้าเลิศเดี๋ยวพี่จะปิ้งหมาล่าต่อกล้วยพัดเบรกก่อนดีกว่ามั้งกล้วยเอาวันนู้นดีกว่า ขนมเป็นไงคะร้อนไหม ร้อน หนูหยดว่ะ หมูหยดมัน กินไม่หมดเลยเนี่ย มาเยอะ กินหมด ร้อนอ่ะไม่ลงมันไม่พัดเลย ด้านหนูใส่เยอะไป พิเศษไงใหญ่ไป พิเศษอะ อ๋ ลู อก พิเศษ ให้ตา เฮ้ยกุ้งเมื่อกี้ไปไหน กุ้งนะ กินร่วง ใหญ่ กุ้งมาดิ ตอนห่อก็ไม่ได้ใหญ่ตอนห่อก็ไม่ได้ใหญ่ กินมือเลยน่ะ ของลูกทำสุดที่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คืออันพิเศษไง ไม่นะรู้สูตรนะใครจะทำต่อ กระทงบ้านนี้เขาสวยอ่ะ ดูดีอ่ะ ไปไหนมาน่ะ ไปถอนผักพี่มาจากในแปลงเลยเหรอคะ ไปถอนต้นใหญ่มาด้วย กออย่างคนใหญ่เลยกัน ลอยอย่างนี้เลยพี่ต้อง ไหน สูตรค่ะที่เดิม เดี๋ยวปักเทียนแล้วก็ลอยเลย ไหนถอนมาทั้งละ โอ้ยมันใหญ่จัดแล้วมันใหญ่กว่ากระทงเยอะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ตายแล้วป้าเรา ยังไงดีวะเนี่ย มีประกวดนะครับวันนี้ มีประกวดกระทงกันด้วยนะคะ วันนี้ อาทิตย์ ของเราไงดีอะป้า พอแล้วมา เนี่ยเป็นไง โอ้โห ของในส่วนนี้นะคะ ของในสวนทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกบัวก็ในสวนของเรานะคะ แล้วก็เลดและปิดค่ะ กระทงเลดและปิด ป้าต้องไปเด็ดดอกบัวให้แม่บ้างแล้วแหละ ไม่อะ นี่จบ โอ้โห จบเลย โอ้โห จบเลย โอ้โห จบเลย สวยเลยเอาแล้วมาตุ๊กเสร็จแล้ว ลาเลือก อันนั้น ตอนกินเบียร์เนี่ย งานจะได้ปกตินะ ยังไม่หมดในไก่ตอนย่าง ผักหมดแล้วเหรอ มันต้องมาเป็นน้ำ เอาเด็กก่อน กล้วยหมดแล้วเหรือแค่นี้นะแล้วเนี่ย เ
ไปกินกันหมดแล้วไปลอยกระทงกันได้แล้วค่ะ ไปค่ะพมีลอยกระทงสวยเป็นงานลำไปด้วยค่ะสวยกว่าก็ลงไปเลยเมื่อไหร่จะไปเล่นอันเป็น12น้ำก็นองเป็นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลงไปพร้อมๆกันครูเอาไปเลยนะหนีไปกันเลยหนีกันก่อนเร็ว12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจแม่ดูพื้นที่สวยงาม โอ้โหไปดิ่งเลยเว้ย วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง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 กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมา